การวางความกังวลแล้วมุ่งความสนใจไปที่ปัจจุบันเป็นกุญแจสำคัญในการมีความสุขนะครับลองเริ่มต้นด้วยการรับรู้ถึงสิ่งรอบตัวไม่ว่าจะเป็นอากาศเสียงหรือสิ่งที่คุณกำลังทำอยู่ขอบคุณสิ่งเล็กเท่นที่ทำให้รู้สึกดีและฝึกหายใจลึกทิ้งเพื่อให้จิตใจสงบเมื่อเราใส่ใจปัจจุบันเราจะพบว่าอารมณ์ดีขึ้นและรู้สึกมีความสุขมากขึ้นครับ Every rhyme we live within the whispers of time.